รู้สึกเหมือนทำสงครามอะไรอยู่สักอย่างใช่ปะล่ะต้องหมุนให้มันสวัสดีค่ะเข้าสู่วันที่3แล้วนะคะของครัวอีชั้นจิ๋วอีกนั่นเองค่ะเมนูในวันนี้นะคะก็ถ้าพูดถึงความจิ๋วเนี่ยอาจจะไม่ได้จิ๋วเท่ากับเจ้า2วันแรกของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครได้ติดตามแล้วก็ได้เห็นคลิปเปิดกล่องของจิ๋วของเราอันแรกนะคะจะรู้ว่ามันมีอุปกรณ์นี้อยู่จ้ามันคืออุปกรณ์หมูกระทะจิ๋วที่อาจจะไม่ได้จิ๋วนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ามันก็เป็นไซส์ที่เล็กกว่าปกติแล้วก็เป็นเมนูที่คนขอกันมาเยอะมากๆรองจากขนมครกที่เราทำไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะคะแล้วถ้าเราแบบว่าเรียกว่าไงอะใช้แต่อันที่มันจิ๋วนะคะเดี๋ยวไอเซตแรกมันจะน้อยใจนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีคนขอเยอะนี่แหละแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าทำดีโว้ยอย่างแรกทำน้ำซุปไงก็คือรินน้ำใส่เข้าไปใส่เขาเรียกอะไรก้อนปรุงรสเหรอขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำน้ำซุปนะคะมันช่างหั่นยากประมาณหนึ่งเหมือนกันนี่นะคะเราก็จะได้น้องน้ำซุปก้อนนะคะอุ้ยมีดเบี้ยวอ่ะใส่เข้าไปก่อนให้มันกระจายโดยทั่วกันเข้มข้นมากแน่เลยน้ำซุปโอเคเราก็จะเทน้ำลงไปได้ปะประมาณนี้นะคะจุดไฟจ้า wow. มันจะดับไหมนะครั้งนี้เราก็ยังคงใช้เทียนอยู่นะคะเพราะเรากลัวไฟไหม้บ้านนะคะเพื่อความไฟแรงเฟอร์เราจะใช้เทียน2อันแหมอันนี้ไฟแรงเชียร์ลูกฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะเอาจริงปะไม่เคยทำหมูกระทะกินเองไว้ปกติอย่างสมมติว่าทำหมูกระทะที่บ้านอ่ะก็จะเป็นการสั่งหมูกระทะจากร้านมาทำหรือปกติเอาง่ายๆก็คือแม่ทำเราไม่ได้ทำนะโอเคเดี๋ยวต่อไปจะเตรียมวัตถุดิบนะคะตอนนี้น้ำซุปก็เริ่มได้แล้วนะคะเพราะว่าเราลองคนดูแล้วก็เพราะว่าซุปก้อนมันเขียวแล้วก็อาจจะใส่เยอะไปน้ำเลยไม่ค่อยใส่เท่าไหร่เรียกว่าน้ำซุปแบบเข้มข้นเดี๋ยวเราจะหั่นมันหมูจากอันนี้เองนะคะใช่ปะล่ะกินหมูกระทะเราต้องมีมันหมูออนท็อปนะคะใช่ปะล่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาเฉพาะส่วนมันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกระบวนการนะคะของเรานะคะไม่มีความฉ่าเวลาเราทำเราก็จะอย่างนี้ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวความมันก็จะค่อยๆประทุมาเองขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ผักนั่นเองว้าวใครขอมาบอกมาคนขอหมูกระทะเยอะจะตายคนขอหมูกระทะเยอะมากแต่ตอนนี้ทีมงานกำลังเคืองนะคะเพราะว่าทีมงานหิวข้าวมากนะคะแล้วต้องมาดูเราทำหมูกระทะจิ๋วโชว์แล้วเดี๋ยวจะกินโชว์ด้วยนะคะนี่ทีมงานก็เลยเกิดอาการเคืองเล็กน้อยนะคะน้องที่ขอหมูกระทะมาคนแรกคือคนนี้นะคะน้องคนนี้ชื่อว่าน้องแจสซี่สไมล์ค่ะน้องขอให้น้องรู้ไว้ว่าตอนนี้น้องได้สร้างศัตรูไว้แล้วเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือทีมงานของเรานั่นเองนะคะทุกคนกำลังโกรธนะคะเดี๋ยวเราแจกผ้ากันเปื้อนให้น้องดีกว่าน้องเจสซี่สไมล์นะคะถ้าเกิดว่าได้ดูก็ขอให้แปะอีเมลตัวเองในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะติดต่อขอที่อยู่ไปนะคะเปลี่ยนแผนนะคะเราก็ขอประทุให้มันเร็วขึ้นสักนิดนึงนะคะด้วยการจุดแอลกอฮอล์ละกันแต่เราก็จะพยายามระมัดระวังนะคะให้มันไม่โหดร้ายจนเกินไปนะคะมาแล้วเว้ยมันต้องเดือดแล้วเว้ยรอบนี้หมูวางเลยกินอุ้ยเต้าหู้เนื้อปลาของเราใส่เข้าไปหมูกระทะจิ๋วของฉันทำไมทุกอย่างตกพื้นไปหมดเลยได้ยินเสียงแล้ว wow. น้ำเริ่มเดือดละเราจะเริ่มนะคะทำพิธีนำหมูลงนะคะ
โหเสียงคือตอนนี้ที่เราเงียบคือกำลังดื่มด่ำกับเสียงแห่งความสุขได้ยินไหมคะมันคือเสียงแห่งความสุขบางอันนี้รู้เริ่มจะพลิกได้แล้วนะคะไม่ใช่อะไรหรอกคือตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนด้วยความไฟมันร้อนไม่ทั่วเราก็เลยต้องขอหมุนนิดนึงทำไมมันหมุนทำไมมันไปหมดเลยวะต้องหมุนให้มันใช่ปะล่ะ รู้สึกเหมือนทำสงครามอะไรอยู่สักอย่างสูตรเด็ดนะคะ Nope. การนำไข่ที่เราหมักหมูนะคะ เทใส่ลงไปด้วยนะคะเวลากินหมูกระทะเราชอบใส่ไข่ตรงน้ำซุปด้วยและนี่นะคะก็คือหมูกระทะจิ๋วของเรานั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงเทปนี้ดูตั้งแต่1 2และเทปนี้3นะคะชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมกดซับเพื่อจะรอดูอีก4 เมนูที่เหลือสำหรับโปรดิชั่นจิ๋ววีของเราด้วยนะคะขออนุญาตกินก่อนค่ะ